พาคุณผู้ชมไปเที่ยวหนองทะเลกันต่อนะคะซึ่งชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ร่วมกันพัฒนาเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ด้วยการนั่งเรือแพขนาดใหญ่ผ่านหมอกเหนือน้ำไปชมพระอาทิตย์ขึ้นค่ะหมอกเหนือผิวน้ำบริเวณหนองทะเลและท้องฟ้าที่ถูกย้อมสีด้วยแสงอ่อนๆของพระอาทิตย์ยามเช้าคือรางวัลสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะได้รับชมอย่างเท่าเทียมกันค่ะถ้าหากยอมลุกจากที่นอนเร็วขึ้นอีกสักหน่อยเพื่อจะได้ลงแพแล่นเข้าไปใจกลางทะเลสาบน้ำจืดแห่งนี้ที่หมู่หนึ่งตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะการล่องแพเข้าไปชมพระอาทิตย์ที่หนองทะเลเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวที่คนในท้องถิ่นร่วมกันดำเนินการค่ะซึ่งนอกจากจะได้ชมธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ยังมีกิจกรรมยิงเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ด้วยหนังสติ๊กเพื่อปลูกป่าในเกาะกลางหนองเนื้อที่ประมาณ12 ไร่อีกด้วยค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสำรับอาหารเช้าพื้นบ้านอย่างข้าวยำขนมจีนรวมทั้งกาแฟโบราณหรือว่าโกปีให้ชงกันเองตามรสชาติที่ชอบด้วยค่ะชุมชนท่องเที่ยวหนองทะเลครับเที่ยวได้ทุกวันนะครับเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือการชมพระอาทิตย์เช้านะครับแล้วก็หรือถ้าหากว่ามาในช่วงของตอนเย็นนะครับก็อาจจะเป็นอีกกิจกรรมนึงก็คือเรื่องของการชมพระอาทิตย์ตกดินก็สวยไม่แพ้ในช่วงของพระอาทิตย์ขึ้นนะครับสำหรับหนองทะเลมีเนื้อที่อยู่ประมาณ100 ไร่ค่ะซึ่งชาวบ้านได้ร่วมกันอนุรักษ์และจะมีหมอกเหนือผิวน้ำให้ได้เห็นกันเกือบตลอดทั้งปีโดยเฉพาะในช่วงปลายปีหมอกจะหนาแน่นและเกาะตัวกันนานกว่าจะค่อยๆจางหายไปในช่วงสายค่ะสำหรับคอกาแฟแล้วนะคะการได้จิบกาแฟหรือว่าโกปิร้อนๆจากเตาถ่านท่ามกลางสายหมอกที่หนองทะเลก็คงจะฟินกันน่าดูเลยนะคะไปเที่ยวกันได้ค่ะตั้งแต่10 คนขึ้นไปคิดราคาท่านละ390 บาทนะคะแต่ถ้าอยากฟินกัน2 คนแบบคู่รักก็ท่านละ 1,500 บาทค่ะ